มาแล้วจ้าเอาเลย นะครับท่านผู้ชมบอกมาแล้วไงนะครับกิษณะเทพเราผู้ชมลู่น้ำแดงวันนี้เป็นพญาขุนตาเราผู้ชมลู่น้ำสีน้ำเงินใส่กันมาแบบเต็มๆใส่กันมาแบบจัดใส่กันมาแบบน้ำแตกขจุยกระจายว่าไงพญาเป็นพญาบ้าอะไรยังไงว่ายังไงเพื่อมาใส่กันมาแบบเป็นจ้าร้อนเป็นจ้าร้อนใส่กันมาแล้วครับท่านผู้ชมเอาเป็นจ้าระวันเป็นจ้าระวันไม่ธรรมดาแล้วพี่น้องจ้าเอาละครับดูดีๆจะมีให้พยายามรับเปลี่ยนรับบี้รับเปลี่ยนรับจี้ว่าไงกินสนะเลยแกน้ำลายเอาละครับพี่น้องมาดูในเที่ยวที่สองก็กิษณะเทพรับผิดชอบลูกน้ำแดงขุนดันรับผิดชอบลูกน้ำเงินตอนนี้ว่ายังไงกิษณะเทพปล่อยขุนดันไปไงขุนดันโคกี้ดูที่ใส่อุปกรณ์มาพาย3 พาย 4 พาย3 พายที่พายกิษณะเทพก็ไม่ยอมครับขุนดันไปห่างแล้วครับกิษณะเทพตามเข้ามาใกล้เข้าไปอย่างนี้ชิดเข้าไปอีกหน่อยกิษณะเทพก็ไม่ยอมครับว่ายังไงขุนดันไปแล้วเฮ้ยชายแต่ไม่มองหน้ามองหลังแล้วขุนดันก็ดันจริงดันจังกิษณะเทพก็ตามเข้ามาติดกิษณะเทพขุนดันกิษณะเทพแล้วก็ขุนดันแล้วสุดท้ายก็ถูกว่าเข้าเส้นชัยพี่กับน้องมาเบาสึกกันแต่ว่าต่อไปเป็นการประกาศผลการจัดสินเรือเล็กทั่วไปไม่เกิน10 ฝีพายในเที่ยวที่ 38